วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้อากาศร้อนมากครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับ แดดแรงด้วยครับ แดดแรงด้วยครับ อุณหภูมิกี่องศาคะ อุณหภูมิกี่องศาคะ 35 องศาครับ 35 องศาครับ ร้อนจังเลยค่ะ ร้อนจังเลยค่ะ ฉันต้องทาครีมกันแดดเยอะๆแล้ว ฉันต้องทาครีมกันแดดเยอะๆแล้ว อย่าลืมพกร่มด้วยนะครับ อย่าลืมพกร่มด้วยนะครับ พรุ่งนี้ฝนจะตกไหมครับ พรุ่งนี้ฝนจะตกไหมครับ พรุ่งนี้ฝนไม่ตกครับ ผมเช็คมาแล้ว พรุ่งนี้ฝนไม่ตกครับ ผมเช็คมาแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ดีเลยครับ คลื่นแรงไหมครับ ดีเลยครับ คลื่นแรงไหมครับ คลื่นสงบครับ คลื่นสงบครับ เหมาะกับการดำน้ำครับ เหมาะกับการดำน้ำครับ ผมตื่นเต้นมากเลย ผมตื่นเต้นมากเลย รีบจองตั๋วเรือกันเถอะครับ รีบจองตั๋วเรือกันเถอะครับ โอ้โห ฝนตกหนักมากค่ะ โอ้โห ฝนตกหนักมากค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ฝนตกแทบทุกวันเลย ฝนตกแทบทุกวันเลย ฉันลืมเอาร่มมาค่ะ ฉันลืมเอาร่มมาค่ะ เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย เข้ามาหลบฝนก่อนได้ค่ะ เข้ามาหลบฝนก่อนได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ นั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ ขอโทษครับ มีร่มขายไหมครับ ขอโทษครับ มีร่มขายไหมครับ มีครับ มีครับ อยู่ด้านในสุดครับ อยู่ด้านในสุดครับ มีเสื้อกันฝนด้วยไหมครับ มีเสื้อกันฝนด้วยไหมครับ มีครับ จะรับแบบไหนดีครับ มีครับ จะรับแบบไหนดีครับ เอาร่มแบบนี้1 คันครับ เอาร่มแบบนี้1 คันครับ และเสื้อกันฝน2 ตัวครับ และเสื้อกันฝน2 ตัวครับ ทั้งหมด300 บาทครับ ทั้งหมด300 บาทครับ บนนี้อากาศหนาวมากครับ บนนี้อากาศหนาวมากครับ ใช่ครับ ลมแรงด้วย ใช่ครับ ลมแรงด้วย หมอกหนามากครับ หมอกหนามากครับ ตอนนี้กี่องศาครับ ตอนนี้กี่องศาครับ 12 องศาครับ 12 องศาครับ ผมต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ผมต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ดื่มกาแฟร้อนไหมครับ จะได้อุ่นขึ้น ดื่มกาแฟร้อนไหมครับ จะได้อุ่นขึ้น อากาศร้อนอบอ้าวมากค่ะ อากาศร้อนอบอ้าวมากค่ะ ใช่ค่ะ ความชื้นสูงมาก ใช่ค่ะ ความชื้นสูงมาก เหงื่อออกเยอะมากเลย เหงื่อออกเยอะมากเลย รู้สึกเหนียวตัวไหมคะ รู้สึกเหนียวตัวไหมคะ ใช่ค่ะ รู้สึกเหมือนกันเลย ใช่ค่ะ รู้สึกเหมือนกันเลย ไปซื้อน้ำเย็นๆกันเถอะ ไปซื้อน้ำเย็นๆกันเถอะ ดีค่ะ กินน้ำแข็งใสด้วยไหมคะ ดีค่ะ กินน้ำแข็งใสด้วยไหมคะ เอาสิคะ จะได้สดชื่น เอาสิคะ จะได้สดชื่น รถติดมากเลยนะคะ รถติดมากเลยนะคะ ใช่ครับ ฝนตกหนัก ใช่ครับ ฝนตกหนัก น้ำท่วมถนนครับ น้ำท่วมถนนครับ
น้ำท่วมสูงไหมคะ น้ำท่วมสูงไหมคะ ไม่สูงมากครับ รถยังขับได้ แต่ช้าหน่อยนะครับ ไม่สูงมากครับ รถยังขับได้ แต่ช้าหน่อยนะครับ รอระบายแป๊บเดียวครับ รอระบายแป๊บเดียวครับ โล่งอกไปทีค่ะ โล่งอกไปทีค่ะ ท้องฟ้าดูมัวๆนะครับ ท้องฟ้าดูมัวๆนะครับ วันนี้ฝุ่นเยอะครับ วันนี้ฝุ่นเยอะครับ ใช่หมอกหรือเปล่าครับ ใช่หมอกหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ เป็นฝุ่น PM 2.5 ครับ ไม่ใช่ครับ เป็นฝุ่น PM 2.5 ครับ มีหน้าล่ะ ผมแสบตามาก มีหน้าล่ะ ผมแสบตามาก เจ็บคอด้วยไหมครับ เจ็บคอด้วยไหมครับ นิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับ ออกไปข้างนอกต้องใส่หน้ากากนะครับ ออกไปข้างนอกต้องใส่หน้ากากนะครับ ทำไมช่วงนี้ถึงมีฝุ่นเยอะขนาดนี้ครับ ทำไมช่วงนี้ถึงมีฝุ่นเยอะขนาดนี้ครับ ส่วนใหญ่มาจากการลักลอบเผาป่าและการเผาไร่เพื่อทำการเกษตรครับ ส่วนใหญ่มาจากการลักลอบเผาป่าและการเผาไร่เพื่อทำการเกษตรครับ ลมพัดเย็นสบายดีจังค่ะ ลมพัดเย็นสบายดีจังค่ะ ใช่ครับ ไม่ค่อยร้อนแล้ว ใช่ครับ ไม่ค่อยร้อนแล้ว ตอนเย็นอากาศดีมากค่ะ ตอนเย็นอากาศดีมากค่ะ ชอบทะเลที่นี่ไหมครับ ชอบทะเลที่นี่ไหมครับ ชอบมากค่ะ ชอบมากค่ะ รับน้ำมะพร้าวไหมครับ รับน้ำมะพร้าวไหมครับ เอา1 ลูกค่ะ เอา1 ลูกค่ะ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ ฉันจะไปกรุงเทพเชียงใหม่และเชียงรายค่ะ ฉันจะไปกรุงเทพเชียงใหม่และเชียงรายค่ะ ควรไปเที่ยวช่วงฤดูไหนดีคะ ควรไปเที่ยวช่วงฤดูไหนดีคะ แนะนำฤดูหนาวครับ แนะนำฤดูหนาวครับ ช่วงเดือนอะไรคะ ช่วงเดือนอะไรคะ พฤศจิกายนถึงมกราคมครับ พฤศจิกายนถึงมกราคมครับ อากาศตอนนั้นเป็นยังไงคะ อากาศตอนนั้นเป็นยังไงคะ กรุงเทพอากาศกำลังดีครับ กรุงเทพอากาศกำลังดีครับ แต่เชียงใหม่และเชียงรายจะหนาวครับ แต่เชียงใหม่และเชียงรายจะหนาวครับ ฉันต้องเอาเสื้อกันหนาวไปไหมคะ ฉันต้องเอาเสื้อกันหนาวไปไหมคะ ควรเอาไปด้วยครับ ภาคเหนืออากาศหนาวมากครับ ควรเอาไปด้วยครับ ภาคเหนืออากาศหนาวมากครับ เดือนเมษายนร้อนที่สุดใช่ไหมครับ เดือนเมษายนร้อนที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ครับ ร้อนจัดเลย ใช่ครับ ร้อนจัดเลย อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ บางวันถึง 40 องศาครับ บางวันถึง 40 องศาครับ ร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนมากๆเลยนะครับ แต่เรามีเทศกาลสงกรานต์นะ แต่เรามีเทศกาลสงกรานต์นะ เล่นสาดน้ำกันใช่ไหมครับ เล่นสาดน้ำกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ คลายร้อนได้ดีมาก ใช่ครับ คลายร้อนได้ดีมาก ฉันกำลังจัดกระเป๋าค่ะ ฉันกำลังจัดกระเป๋าค่ะ จะเดินทางมาวันไหนคะ จะเดินทางมาวันไหนคะ สัปดาห์หน้าค่ะ ฉันจะไปภูเก็ต สัปดาห์หน้าค่ะ ฉันจะไปภูเก็ต ควรเอาเสื้อผ้าแบบไหนไปดี ควรเอาเสื้อผ้าแบบไหนไปดี เอาเสื้อผ้าบางๆไปค่ะ เอาเสื้อผ้าบางๆไปค่ะ ที่ภูเก็ตอากาศร้อนมากค่ะ ที่ภูเก็ตอากาศร้อนมากค่ะ